ย้อนไปเมื่อปี 35-36 ครับ วิกฤตทะเลสาบเนี่ยเราจะไม่เห็นเครื่องมือประมง จับ ไม่เห็นเรือ อะไรไม่ได้ เล เลย ย เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้จับ ทำไมผู้หญิงเข้ามามีบทบาทในเรื่องออมทรัพย์เยอะมากเลย ที่นี่เราใช้คำว่าออมทรัพย์เพื่อสวัสดิการบ้านช่องฟืน เมื่อชุมชนเนี่ยเขามีจุดยืน มีความเป็นตัวตนของชาวประมงเขาเนี่ยต้องอยู่คู่กับทะเลจนถึงลูกถึงหลาน วันที่ช่องฟืนเป็นต้นแบบอย่าง